นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเราอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับหรือ My School President นะครับผมก็EP ที่11แล้วนะครับ EP นี้แค่ดูจำนวนนาทีตอนนี้คือ80 กว่านาทีนะครับผมชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวก่อนทีมนี้เป็นรายการทีมงานชุดนี้เป็นรายการนะทีมงานนี้ก็ชุดเดียวกับพระเจ้ามันไก่ใช่ไหมเป็นรายการก่อนคือทำไมทำกันยาวๆเกินชั่วโมงกันตลอดเลยขยายตอนไหมฮะขยายตอนดีกว่าไหม82 นาทีครับคือยาวไม่ใช่อะไรหรอกดูได้ครับแต่แค่ยาวคือมันจะเหลือเวลาให้ผมพูดน้อย EP นี้คงพูดสัก10 นาทีพอเนาะเอาสักชั่วโมงครึ่งพอเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับกับ EP นี้นะว่าสุดท้ายผลของการประกวดนะครับ Hot Wave เขาจะได้ที่1หรือเปล่าเขาจะใช่แชมป์หรือเปล่าดูทรงเหมือน EP ก่อนเหมือนตัวอย่างบอกจะไปแก้บนเนาะแสดงว่าถ้าแก้บนก็ต้องได้แชมป์สิหรือมันจะไม่ได้วะแล้วแก้บนเรื่องอื่นกลัวจะหักมุมมากๆรอดูก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นขอบคุณนะครับผมทาง GMTV นะครับผมแล้วก็ทางวิวนะครับที่อนุญาตเรียกชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่11ครับผมแฟนผมเป็นนักเรียน My School President ครับไปดูเลยหมอคิดว่าไม่น่าจะใช่ไมเกรนปกติเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นเนื้องอกในเยื่อหุ้มสมองมาว่ากันยังไม่ต้องรู้หรอกนะถือว่ามาขอร้องมึงรู้นั่นยังอาทิตย์กว่าแล้วอะมึงคิดจะบอกกูตอนไหนวะหรือรออีกทีงานศพแม่กูเลยอย่าไปโกรธตินเขาเลยเขาไม่ได้ทำอะไรให้ม้าหรอกว่าเขาทำให้ลูกของม้าขอบใจที่อยู่ข้างกูมาตลอดอะจบวันเนี้ยไม่ว่าจะกดเชี่ยอะไรก็ตามแม่งก็มาห้ามเราไม่ได้แล้วและผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วชิงชีล่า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 วงดนตรีมัธยมศึกษายอดเยี่ยมอันดับ1คือวงแสดงถึงชื่อเดนไลท์เล่มหรือว่าไม่ได้แหละทรงเนี้ยไม่รู้แบบเนี้ยเล่มชินชิล่าครับดูว่าจะไม่ได้นะ
มันจะหักมุมอย่าบอกนะว่าฝันน่ะยังไงสรุปยังไงทำไมต้องน่าเครียดขนาดนั้นด้วยสวัสดีนักเรียน สวัสดีครับ ไหนวันนี้ใครมีข่าวดีจะบอกครูเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่านี่มาสารภาพซะดีๆว่าใครเรียนสอบติดที่ไหนกันบ้างแล้วครูจะไปเอาหน้ากับพ่อ ทุกคนดูซึมหง่อยมากเลยอ่ะได้แชมป์จริงปะเนี่ย คณะบดีคณะหมูกรอบคณะตลกไม่เอานะ โอ้ man good job เขียนชื่อคณะดีๆนะคณะหมูกรอบก็ไม่เอาไข่ดาวนะ มันยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอวะ วงดนตรีมัธยมศึกษายอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ฉันว่า คือวง ฉันว่าแล้ว ช่วยฟูฮา ฉันว่าแล้วเฮ้ย แล้วมึงจะเอาไง ฟิ ต่ ว ออะ มากหักมุมสุด ได้คุยกับมันยัง กูว่า ไม่น่าจะใช่เวลาที่ดีว่ะ งั้นมึงสองคนก็คงต้องเลิกกัน ตามกฎของชมรมมันใช่ปะ ไรสาระ จะได้วะ เฮ้ยพวกมึงเย็นเนี่ยเปิดเตียนปะไม่ได้เข้าถ้ำเสือนานแล้วอะเดี๋ยวพ่อปู่คิดถึงแย่เลย กูไม่ว่างว่ะ กูต้องไปเยี่ยมแม่ อ๋อ กูเข้าใจ แล้วคนอื่นอะมึงอะงานมึง กูมีต้องไปเวิร์กช็อปตอนเย็นต่ออ่ะพอดีใกล้จะเปิดกล้องแล้วอ่ะ กูต้องไปกินข้าวกับพ่อ ส่วนกูต้องไปติวชายกรรม อะไรวะแค่นี้แพ้หน่อยมึงก็ยอมแล้วเหรอ แค่นี้ก็หนีแล้ว มึงยุบไปเถอะวงอ่ะ เดี๋ยว ก
มึงพูดกับเพื่อนอย่างนี้ได้ไงวะ มึงเข้ามามึงไม่เข้าใจพวกกูหรอก เนี่ยมันต้องบังเอิญมาเจอชนกันฝั่งนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมม้าเหรอ เออ งั้น เดี๋ยวกูไปสภาก่อนแล้วกัน เอ้าไอพัดอิรัชชัยมาเทนั่งกูกำลังนั่งพอดีเลย กูแค่มาเอาชีตอะ ไม่เป็นไรมึง รีบไปติวเหอะไปสาย ไอปอ มึงกลับบ้านเถอะ มันไม่มีใครกลับมาแล้วเว้ย วงเราจบไปตั้งนานแล้วอะ บางทีมันเหมือนเป็นการทิ้งความฝันในวัยเด็กอะไรบางอย่างแล้วว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านอะไรแบบนี้มา ชมรมที่รัก กลุ่มเพื่อนที่รัก พอโตขึ้นต้องแยกย้าย พอผิดหวังก็ต้องจบไป แซ่บเวอร์ อาหารโรงพยาบาลนะ จืดชืดแหลกไม่ไล่เลย จริงๆแผลผ่าตัดไม่ค่อยให้กินอะไรพวกนี้นะ น้าเป็นไงบ้างอะ มาก็มึนหัวนิดนึง มันแสลง แต่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละอาทิตย์หน้าเนี่ยหมอให้มากลับบ้านแล้วนะ โอ้ย มาไม่ต้องรีบเลยนะ การอยู่คนเดียวอะการอยู่ได้ อยากให้มาโอเคจริงๆอะ มาโอเค การน่ะไม่โอเค แต่การน่ะเมื่อไหร่จะดีขึ้น ตั้งแต่มาฟื้นเนี่ย มายังไม่เห็นการร้องเพลงเลยนะ ปกติมีแต่จะต้องบอกให้หยุดร้อง ม
มาว่าป้าเขาจะผิดหวังในตัวกันไหมอ่ะ แล้วกันน่ะ ผิดหวังในตัวป้าไหม ที่สุดท้ายป้าก็ไม่ได้ออกเทป คนเรานะ ถ้ามันทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจแล้วล่ะ และมาว่าป้าเขาคิดอย่างนั้นเหมือนกัน กินด้วยกันไหม เนี่ย ทำคะแนนมาทำคะแนนมาทำคะแนน ทันปะวะ หมดเวลาเยี่ยมแล้ว ไปพักก่อนไป เดี๋ยวกูได้ไปเยี่ยมมึงแทนเนี่ย ไปมาโอ้โหมาตรงนี้ไปเห็นไหมเนี่ย แล้วม้างเป็นไงบ้างวะ หมอเขาบอกว่าอาทิตย์หน้า ก็ออกได้แล้ว ดีใจด้วยนะ แล้วเรื่องชมรมมึงอะเป็นไงบ้างวะ กูเห็นว่าพวกมึงไม่ค่อยได้เข้ากันไปแล้วนี่ใช่ปะ ยังเหนื่อยๆอ่ะ กูว่าจะขอพักต่ออีกหน่อยอ่ะ พักได้แต่นานนะเว้ย เดี๋ยวฝีมือมึงตกขึ้นมา คนดูก็จะว่าเอา คนดูอะไรวะ กูให้คนดูเขาโหวตกันว่า อยากฟังวงไหนเล่นในงานปัดชิม ถ่ายสิเขาเลือกวงไหนกัน กลัวเฮ็ดโคตรเท่อะ มึงลองไปถามเพื่อนๆมึงก่อนก็ได้ โหมันไปอยู่แล้ว นี่งานประชิมเลยเว้ย พี่ยักษ์เคยบอกเราไว้ว่า อย่าเรียกตัวเองว่าอยู่ชมรมดนตรีถ้ายังไม่ผ่านงานประชิมนี่แหละ นี้เลยเหรอ เดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปงานปัดฉิมของพวกเขาเหมือนกันนะคะเดือนหน้า คอนเสิร์ต เจ้าหนูชินชิล่า เราชอบพาร์ทนี้นะเรารู้สึกว่าพ่อแม่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าลูกเป็นอะไรเขาสังเกตอยู่ แต่เขาแค่ยังไม่พูดน่าจะรู้ช้ารู้เร็วแต่รู้ แล้วเขาขอแค่เวลาทำใจ นอนไม่หลับเลยแม่ ก็เลยลงมาลื้อรูปลูกดูเนี่ย มีคนไม่อยากให้ลูกโตแล้วหนึ่ง พ่อ พ่อว่าเราเลี้ยงลูกดีพอหรือยัง ทำไมถามแบบนั้นนะ พ่อว่าเราพลาดอะไรตรงไหนบ้างไหม
ไม่พลาดหรอกพ่อเชื่อว่าถ้ามีเวทีประกวดแม่ดีเด่นที่ไหน แม่เนี่ยยืนหนึ่งเลย แต่ถ้าจะมีครั้งที่พลาด ก็น่าจะเป็นครั้งนี้ ครั้งที่แม่ไปสัมมนา แล้วเจ้าติ่นต้องสอบร้องเพลงคนเดียว ตื่นเต้นจนจำเนื้อไม่ได้ กลับมาซึมที่บ้านเป็นอาทิตย์เลยแม่จำใช่ไหม โหหลวงพ่อว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก แม่จะช่วยลูกได้ไหม แล้วถ้าแม่ช่วยไม่ได้ ลูกจะยกโทษให้แม่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ชอบนะ ชอบที่เขาอธิบาย process ของคนเป็นแม่ในอีกมุมหนึ่งไม่ใช่แบบแม่ที่แบบอู้รับได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่สภาชาแนลนี่คือการกลับมาซ้อมครั้งแรกของวงชินชิล่าชินชิล่าคัมแบ็กโย่มัมหมีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจกันเข้ามาได้เลยนะครับผมทักทายกล้องเลยนะเว้ย กันโอเคปะเนี่ย โอเค สู้ พวกมึงพร้อมปะพร้อมดิ ภาพมันยังแบบตอกย้ำ โทษทีว่ะ ไว้ต่อวันพรุ่งนี้นะ ไอ้กัน เกิดอะไรขึ้นวะ มันไม่ร้องเพลงนานอ่ะ สงสัยมันตื่นเวทีมั้ง เดี๋ยวมันกลับมาเล่าแป๊บเดียว มันไม่กลับมาหรอกรอไปก็เสียเวลาพวกมึงยุบไปเหอะวงเฮียเนี่ย กูไม่อยู่ ไอวิน มึงจะไปไหน มึงมาขอโทษเพื่อนอย่างนี้เลย ไอวิน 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 เป็นไงวะ วงพวกมึงมีปัญหาอะไรกันปะวะ ไอวิน ไอวิน มึงหยุดก่อนเลย มึงพูดหมาเมื่อกี้ได้ไง มึงขอโทษเพื่อนอย่างนี้เลย ไม่ใช่กันคนเดียวหรอกที่เล่นต่อไม่ได้อ่ะ กูก็เล่นต่อไม่ได้มึงรู้ป่ะทุกครั้งที่กูจับเบสอ่ะ กูจะคิดแต่ว่าถ้ากูไม่พลาดแต่วงเราก็คงไม่แพ้หรอกมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะ ไอ้กันแม่งไม่เข้าใจกู ไอโยก็ไม่เข้าใจ ไอปอก็ไม่เข้าใจ พันก็ไม่เข้าใจกูแม่งไม่มีใครเข้าใจกูเลยสักกัน กูโคตรผิดหวังอ่ะ กูโคตรผิดหวังในตัวเอง มึงเข้าใจป่ะมึงจะให้กูทำยังไงวะมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะพวกแม่งไม่เข้าใจกูอ่ะมึงจะให้กูทำยังไงวะ ไม่เข้าใจผมมันไม่เข้าใจกูลองกูผิดหวังเลยพอแล้วพอแล้วไม่เข้าใจกูหรอกกูพยายามขนาดไหนอะพยายามแล้วอะมันบ้ามึงใจกูทำไงวะกูบ้าเองอะมึงเข้าใจพอแล้วกูพยายามแล้วอะพยายามแล้วนุ้ยงั้นที่หลังอะมึงมีอะไรมึงก็บอกกู
โอเคไหมเป็นแฟนกันนะเว้ย โอเคปะมึงพอตัวเองแล้ว ดูที่ฝั่งนี้จะปลอบยังไง ปมในใจจากการโทษตัวเอง กูขอโทษนะเว้ย กูไม่น่าไปเร่งมึงเลยอ่ะ กูก็คิดว่างานนี้จะทำให้มึงกลับมามีไฟอีกครั้ง ไม่ผิดหรอก กูเองอ่ะที่ทำทุกอย่างพังอ่ะทั้งที่มึงอยู่ข้างกูมาตลอด กูแพ้มาก็หลายครั้งแล้วเว้ย แต่ครั้งเนี้ยแม่งเจ็บที่สุดเลยว่ะ ที่มึงรู้สึกอย่างเงี้ยเพราะมึงทำเต็มที่แล้วไง มันไม่มีอะไรต้องเสียดายเลยเว้ย เต็มที่อ่ะ มึงทำให้กูนึกถึงตอนพี่ยักษ์แพ้ฮอตเวฟเลยว่ะ ตอนนั้นเขาก็เล่นไม่ได้แบบกูเองแหละนั่งตรงนู้นเลยนั่งเลยพี่ไม่ครับ อยากนั่งเลยนั่งแล้วมึงจะพาพวกกูมาที่นี่ทำไม มึงก็รู้ว่าพวกกูเลิกเล่นดนตรีแล้ว พวกผมไม่ได้ให้พี่มาเล่นดนตรีให้ผมฟัง ผมจะเล่นดนตรีให้พี่ฟัง เดี๋ยวผมร้องเพลงปอบพี่เองปอบพวกกู พวกมึงเนี่ยนะ ไปฝึกตีคอร์ดให้ถูกก่อนไป แพ้แล้วไงวะพี่ ลุกขึ้นใหม่ดิ อย่างน้อยอ่ะ พวกพี่ทุกคนอ่ะ ก็ทำเต็มที่แล้ว เต็มที่อ่ะ มึงอย่าพูดคำนี้กับพวกกูอีกนะ พวกมึงทุกคนไม่มีวันเข้าใจพวกกูหรอก วันนี้อ่ะ กูว่ากูเข้าใจแล้วว่ะที่ใครๆเขาบอกว่า ไม่เป็นไรทำเต็มที่แล้วอ่ะ กูได้ถามตัวเองซ้ำๆอ่ะ ว่ากูทำเต็มที่จริงยัง ถ้าวันนั้นกูร้องเพลงดีกว่านี้ โทษตัวเอง ถ้าวันนั้นกูแต่งเพลงดีกว่านี้อ่ะถ้าวันนั้นกูไปฮอตเวฟเร็วกว่านี้อ่ะทุกอย่างไม่จะเปลี่ยนไปปะวะ
อีกการมีหน้าขึ้น สองคนนี้เล่นกันดีดี เปล่าวะกูเคยดูหนังมา เขาบอกว่าทำอย่างเงี้ยเราจะไม่ร้องไห้ จมูก ไงนะ ไม่ว่ามึงจะแพ้ หรือว่ามึงจะชนะกูก็จะอยู่ข้างมึงอย่างนี้ไปตลอดนี่แหละกูไม่ไปไหนหรอก กลับเถอะ กูว่าไม่มีใครกลับมาแล้วเว้ย รออีกแป๊บนึงนะมึง กูว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาครั้งเนี้ย เชื่อกู โทษทีว่ะเพื่อน กูต้องกลับแหละ เดี๋ยวรถหมด ว่ามึงก็กลับเถอะ เดี๋ยวสมมติว่าต้องเกิดเรื่องอะไรอย่างหนึ่งแล้วมันตกกระดงตกบันไดขาแพง จ ใช่ บ ไหม กัน อุตส่าห์เตรียมหมูกระทะกะจะมาเซอร์ไพรส์ฉลองชินชิล่าคัมแบ็กเป็นไงล่ะ โดนเซอร์ไพรส์กลับเลยงั้นมึงกับไอตีนอ่ะ ว่างปะสนใจปะไอตีนมันเพิ่งไลน์มาบอกอะว่าต้องไปส่งไอการที่บ้าน คงไม่ได้มาแล้ววะ เออ สองคนนี้จะยังไง กูข นะ อโทษแทนพวกกูด้วยนะเว้ย พวกมึงอุตส่าห์มาช่วยกูแท้ๆอะแต่พวกมึงกลับมาเสียเวลาฟรีๆเลย งั้นกูคิดค่าจ้างเป็นหมูกระทะแล้วกัน ได้ยินชื่อเสียงเชฟปอมานานแล้ว ขอลองชิมหน่อย มึงพูดแล้วนะ กูบอกเลย คำแรกอะติดใจ คำต่อไปอะติดคอ กูล้อเล่นก็ล้อเล่น งั้นถ้ามึงอยากกินอะไรอะมึงบอกกูเลยนะ กูทำให้หนึ่งได้หมดเลย กูอยากกินมึงอ่ะ อุ้ย หยอกเดี๋ยวกูไปเตรียมก่อนนะ คนดูก็อึ้งคนดูก็อึ้ง ถูกดิไหนลองชิมดิ นี่ ต้องจิ้มน้ำจิ้มปะ ไม่ต้องเพราะกูหมักมาดีอยู่แล้ว นุ่มมากเลยอ่ะมึงก็อร่อย อร่อยใช่ไหม จริงๆไม่ควรกินหมูกระทะ ไม่ต้องไปเลยเจฟ มันไอพวกแบบข้าวเหมาควันมันจะเกาะตามเตียงตามโต๊ะตามอะไรหมดเลยอะ ไหน เหม็นหมดอะ ที่มึงบอกจัดเต็มอ่ะ กูคิดว่าจะเต็มขนาดนี้นะ นี่มึงกะเลี้ยงทั้งโรงเรียนเลยปะเนี่ย เอานะ กูไม่ได้จัดนานอ่ะ ก็เลยกลับปริมาณไม่ถูกโอ้โหเอ้ย มึงเดินดีๆดิวะโหเป็นไงล่ะมึง เกือบตกแล้ว มึงอ่ะ เดินดูทางหน่อยดิวะ เดี๋ยวมึงก็ตกโอ้ย เจ็บตรงไหนวะ เ
เป็นไงบ้างวะเนี่ย ก็อย่างที่มึงเห็นน่ะเนี่ยโชคดีนะเว้ยแค่กระดูกร้าวนิดหน่อยอ่ะตอนแรกนะกูนึกว่ากูต้องตัดขาทิ้งซะแล้ว โอ้ไม่นิดละมั้ง แล้วพวกมึงสองคนน่ะทำไมไม่ช่วยมันถือ ปล่อยมันถือคนเดียวมึงดูสภาพดิ โอ้แล้วใครชิ่งกับคนแรก แล้วกูจะรู้ว่ามันเอาหมูกระทะมา เอามึงนั่นแหละมึงหนีกูแน่เลยถ้ามึงอยู่อ่ะไม่ต้องเถียงกันเว้ยความผิดกูเองอ่ะที่กูเป็นแบบเนี้ยเพราะว่ากูลืมไปแก้บนอ่ะมึงไปเวนั้นได้ไงวะก็มึงจำได้ปะตอนที่เราไปทะเลกันน่ะเราไปไหว้พระบนเขาแล้วก็พลอยชนะฮอตเวฟอ่ะสาธุกูบนขอให้กูเล่นไม่พลาดว่ะแล้วมันก็เหลือเชื่อเลยนะเว้ยวันจริงกูเล่นไม่พลาดสักนิดเลยเชียร์กูเองก็ขนลุกเลยก็นั่นแหละหลังจากวันนั้นอ่ะไม่มีเวลาไปแก้บนเลยว่ะกูก็เลยเจอแต่เรื่องซวยๆเนี่ยจนมาหนักสุดก็เคสเนี้ยแหละ ไปเวรนั้นได้ไง เรื่ วะ องใหญ่ขนาดเนี้ยทำไมมึงไม่บอกกูอะ กูเห็นพวกมึงเครียดๆอ่ะกูก็ไม่อยากให้พวกมึงเครียดเพิ่มนี่เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรพวกมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปแก้บนแล้ว สภาพมีจะไปแก้บน เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน มึงไม่ต้องมาพระเอกเดี๋ยวกูไปเอง กูไปเอง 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 กูไปเองกูก็จะไปกูบอกกูจะไปก่อน มึงไม่ต้องเลยกูมึงอย่าหนี ตีทุกเรื่องไม่ได้นะ มึงอย่าหนีกลับมามึงไม่ต้องกับกูเอง เถียงอะไรกันนักหนาวะมึงบนแม่งทุกคนใช่ปะงั้นก็ไปแก้บนทุกคนเลย จบ ตามนั้น ฮัลโหล สรุปวีคหน้ากูต้องไปแก้บนนะ งงไหมสายล็อกอยู่ดีๆอ่ะกลายเป็นสายงูทั้งนั้นอ่ะ นั่นน่ะดิพูดถึงแก้บนตอนนั้นน่ะ ยังคิดถึงทริปนั้นเลยเนาะแม่งเที่ยวไม่จุใจเลยอะโดนพี่ยักษ์แม่งเบรกก่อน มึงไปด้วยปะล่ะ กูไปได้เหรอวะ ได้ดิทำไมวะ งั้นเดี๋ยวกูไปขอแม่นะ มันแค่นี้ก่อนนะ กูมีลูกค้าแล้วว่ะ รับอะไรดีครับอ๋อสวัสดีครับอ๋อรับอะไรดีครับ ครูขอแปะกล้วยนมสดทานที่นี่นะ แล้วก็ขนมปังสังขยาชุดหนึ่งกลับบ้านนะ นะครับ นี่เดี๋ยวนี้ร้านนมต้องมีดนตรีสดด้วยเหรอ อ๋อ คือแม่ผมครับ เขาชอบเห็นว่าผมร้องเพลงครับ ก็เลยทำเอาใจ ถ้าผอสนใจก็ลองไปเล่นได้นะครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ พอดีผมชอบเผลอชวนติดปากครับ ไม่เป็นไรหรอก ขอบใจนะที่ชวน แต่ครูร้องเพลงไม่เป็นเลย แล้วก็ที่บ้านครูเนี่ยไม่มีใครร้องเพลงได้สักคน แต่ว่าตินเขาเสียงดีนะครับผอ ตินเนี่ยนะ ทำไมแม่ไม่เคยรู้ เขาเคยร้องเพลงให้ฟังเหรอ ยิ่งกว่าร้องอีกครับผอ เขาเคยช่วยผมร้องเพลงที่ร้านรุ่นพี่อะครับ ถ้าไม่ได้ตินนะ ผมต้องตายแน่ๆเลยครับ
กัน ครูขอถามอะไรเธอหน่อยสิ เรื่องตินน่ะ น้องคะ นมเย็นแก้วหนึ่งค่ะ อ๋อ รอแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ไม่ได้ถาม ไปรับลูกค้าเถอะปะ รับอะไรดีครับ โทษทีนะครับแม่พอดีว่าประชุมลากยาวไปหน่อยอะแม่กินอะไรมายังครับ ไม่เป็นไรหรอก แม่ลองท้องมาแล้วแหละ แม่ไปร้านแม่กันเข้ามาน่ะ แม่ไปร้านนั้นมาเหรอครับ เขาก็อร่อยดีนะ ทำไมหรอ เปล่าครับไม่มีอะไรครับ ดูไม่ยอมบอก แม่ครับ พอดีว่าพรุ่งนี้เพื่อนชวนไปเที่ยวที่ทะเลอะครับ คราวนี้เพื่อนที่ไหนหรอ เออ เพื่อนที่ชมรมดนตรีอะครับ อ้าว ไม่โกหกด้วยรอบนี้ เนี่ย กันเขาชวนใช่ไหม ครับ ได้ไหมครับ ไปสิ ดูแลตัวเองด้วยนะ ได้ครับ นี่ถือว่าแม่เขาเคลียร์ใจตัวเองมาแล้วนะเขาถึงเปิดโอกาสแบบนี้ ถ้าไม่เคลียร์ใจตัวเองไม่ได้แบบนี้หรอกอ้าวชอบความแบบว่ามีรถตู้เพราะบ้านรวย เฮ้ย เอาของวางไว้ท้ายรถเลยนะ เมื่อวานน่ะ มึงแน่ใจใช่ปะว่าแม่มึงอ่ะ แค่ไปซื้อขนมร้านแม่กูจริงๆอ่ะ ไม่ได้มาจับผิดอะไรอ่ะ นั่นแหละดิ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะ กูว่าแค่บังเอิญแหละ ไม่มีอะไรหรอก ขึ้นรถดีกว่า พวกมึงเสร็จแล้วอ่ะขึ้นรถเลยนะเอ้ยเดี๋ยวกูยกเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการให้ไอ้สาวขึ้นรถเร็วกูเตรียมที่ไว้ให้มึงละเป็นไงรู้ใจปะ มึงนี่รู้ใจกูตลอดเลยนะ ไปดิ ไป ครบแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว เฮ้ยโอ้โห มาเดี๋ยวกูช่วย โอ้ครับโอ้ยเดี๋ยวไหมได้ไอเดี๋ยวกูขึ้นก่อนนู้นเรียบร้อยแล้วเนาะครบคนแล้วพอเราไปถึงปุ๊บเราจะว่ายปั๊บเสร็จปุ๊บเราจะวาร์ปกันไปอยู่ที่ทะเลนั่งชิลกันเลยจ้า คิวไม่ไปด้วยเหรอ เฮ้ยดูเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วย เชี่ย
สงสัยเราต้องเดินขึ้นไปเองแล้วว่ะ ดูสภาพไปปอก่อน แค่ขึ้นรถยังลำบากเลย ไหนจะของว่าอีกกูจะเปิดร้านขนมาซะขนาดนี้ ใจเย็นๆก่อน กูขอโทษแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาใหม่เองก็ได้ เฮ้ย ไอ้ปอมไม่ใช่ความผิดมึงเลยเว้ย ถึงกูจะแบกภาระมึงไม่ได้อะแต่กูแบกมึงได้นะเว้ยเรียกกูไอ้พัตเตอร์แบก มาบอ จะขำไปไหน กูก็แบกของให้เนี่ย หน่อยดิแล้วมึงเดินหน่อยดิมึงได้ถึงเร็วๆอ่ะ ขึ้นเลยต้องลงอีก โอ้โห โยมึงช่วยแบกหน่อยดิทำไมน้ำหนักมันมาลงที่กูคนเดียวเลยวะ แม่งไงไอ้ปอคนเดียวก็ลำบากพอแล้ว เสือมีคนอยากโชว์แมนอีกดูเร็วเลย โอ้ยเบา เหนื่อยวะ ๆเหนื่อยไปหมด มีใครมีน้ำไหมหิวน้ำอ่ะ โอ้ฉันพักก่อนนะโอ้โห โอ้ยไม่มีหรอก กูไม่คิดว่าจะต้องมาลุยขนาดเนี้ยว่ะ มีก็แค่เนี้ยแหละน้ำแดงแก้บนอ่ะ ไม่เป็นไรนะมึง กูลงไปซื้อให้ก็ได้ ไม่ต้องพูดดูสภาพมึงก่อน จะลงไปยังไง งั้นพักก่อนไหมเนี่ยพักก่อนเถอะ เอาไว้จีบไง แต่ละเขาจะไปจีบกัน ดูดิ กูมีอยู่แค่ขวดเดียว กูให้มึงกินก่อน เดี๋ยวค่อยให้แบ่งคนอื่นก็ได้ มึงจะให้กูทิ้งเพื่อนเหรอ ไม่ได้หรอก มึงจะให้กูเททิ้งอ่ะ เดี๋ยวค่อยให้มันยิงก็ได้ ไอ้การสลับกูป่ะ เฮ้ยการเป็นไรอ่ะ มึงกอดกันทำไมอ่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วมึงจะกอดกันทำไม เงินหัวนิดหน่อยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกไปก่อนเลย ไอ้กันเป็นหัวไอ้การเป็นไร ไม่ ตัวร้อนเหรอเพื่อน มึงเหนื่อยใช่ไหมเอ้ยเปล่าไม่มึงขี้โกงนี่หว่ากูบอกอยู่ว่าหิวน้ำอ่ะ ขอกินบ้างนี้กูหิวน้ำเอามา เฮ้ย กูกินด้วยดิเฮ้ยกูกินด้วยดิ โอ้ยเอ็นดู จะถึงเพื่อนมันเนี่ย เฮ้ย มึงลืมกูปะเนี่ยเฮ้ย ขอโทษ อ่ะ หมดแล้ว มันหมดอ่ะอยู่น้ำโอ้ยอยู่น้ำร้อนไปหามันหน่อยโอ้ยร้อนด้วยร้อนไม่เป็นไรนะเอาเป็นไรอ่ะปวดหลังด้วย ถึงเดย์ของฉันวายป่วงมาก คนสร้างสรรค์หาโลเคชั่นมาก จะไปแก้บน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้ เมื่อไหร่จะถึงวะ ถ้าตาม GPS อ่ะ ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ครึ่งทางฮ่าเอ้ย แม่งเดินมาเป็นชาติยังไม่ถึงครึ่งทาง นี่เราจะไปแก้บนหรือไปชมพูทวีปวะ มึงไม่ต้องมาบ่นเลย
มันชาเพราะต้องแบกมึงแหละ แต่ตอนนี้กูไม่ไหวแล้วอะกูขอแดกน้ำหน่อยเถอะขอร้องเถอะ ไม่ได้พัดเฮ้ยนี่ของไหว้ กูขอเถอะกูไม่ไหวแล้ว ได้พัด มึงจะขออะไรมันของแก้บน เดี๋ยวมันก็แก้บนไม่ครบหรอก แล้วกูจะเดินมาขนาดนี้น้ำเหี้ยอะไรถ้ามึงจะแดกอ่ะ ก็ช่างแม่งเนี่ยกูอยู่นะไอ้พัดมึงจะบ้าเหรอ เฮ้ยพัด ก็กูหิวน้ำอ่ะ มึงทำหาอะไรไม่มึงหยุด เฮ้ย ไอ้เหี้ยพัดแล้วกูจะเดินขึ้นมาน้ำเหี้ยอะไรต้องไกลๆอ่ะ ก็กูหิวน้ำอ่ะ แล้วกูไม่หิวเหรอกูก็หิวเหมือนกันเลยสัตว์ เอางี้พรุ่งรอที่นี่แหละเดี๋ยวลงไปซื้อให้ มึงจะไปยังไงวะสภาพเนี้ย มึงไม่ต้องลงไปซื้อเลยให้แม่งลงไปซื้อเอง มึงจะได้เลิกทำนิสัยเหี้ยอะไรใจแบบเนี้ย ข้าวจะจ่ายกันแน่วะไม่ใช่มึงเหรอ กูว่าจะตรงไหน ตั้งแต่ตอนแข่งแล้วมึงอ่ะจะเอานู่นจะเอานี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ต้องทำวงรวนอ่ะ แล้วมึงตีไม่เป็นเลยมั้ง กูมีคนเดียวมั้ง ตีกองเป็นเปล่ามึงอ่ะ ถ้ามึงจะโทษกูไปโทษเฮียโยเลย ไอสัตว์เล่นโคตรมั่ว เล่นหลุดโคตรเยอะ อ้าวไอสัตว์ใครหลุด กูก็พยายามเล่นให้ซาวไง อ้าวไอ้เฮียมันพูดงี้อ่ะก็มึงทุกคนกากไงไอ้เฮียกูถึงต้องแบกขนาดเนี้ย เก่งขนาดนี้ไม่โกอินเตอร์เลยอ่ะ เฮียมึงไม่ต้องมาปากดีเลย ตอนเล่นน่ะมันไม่ดีเหมือนปากไว้สัตว์ ทำไมไอสัตว์ ก็พอเหอะทั้งสองคนเลยอ่ะทะเลาะกันแล้วไม่ได้ดีขึ้นเหรอวะ มึงไม่ต้องพูดมากเลย มึงทำเหี้ยอะไรบ้างวันๆก็ห้ามกูอย่างเงี้ย เพราะมึงอะไรวงหนึ่งแพ้ กูผิดเองอ่ะ กูนี่แหละ ที่ทำวงเราแพ้อะเพราะกูเองอ่ะ กูคนเดียว จบยัง ตัวไอสัตว์วงแพ้เพราะมึงเหมือนกัน วงแพ้เพราะมึงอ่ะ วงแพ้เพราะมึงอ่ะ วงแพ้เพราะมึงไงเหี้ยกัน เพราะมึงไอ้สัตว์ พูดแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ย ไม่มีใครผิดทั้งนั้นแหละถ้าใครจะผิดอ่ะกูผิดเองที่กูลากมึงขึ้นมาด้วยอ่ะมึงเลิกทะเลาะกันได้ปะมึงจะให้กูไหว้เลยไหมกูต้องไหว้พวกมึงเลยไหมต้องให้กูไหว้มึงไหมกูขอร้องมึงอ่ะกูขอร้องพวกมึงเลยไหมพวกมึงคบกันมากี่ปีวะ เฮียกูขอโทษนะเว้ย กูเป็นคนเริ่มเองอะไอ้ปอกูขอโทษโยกูขอโทษนะเว้ยไอ้เฮียสาวกูขอโทษไอ้กันกูขอโทษไอ้เฮียวินกูขอโทษด้วย ไอ้ปอขอโทษสาว กูขอโทษ ไอ้กันกูขอโทษ เด็กไปได้ เลิกคบกันได้เลยนะเมื่อกี้ถ้าไม่ขอโทษกันเนี่ย แค่แก้บนอ่ะพวกเราไม่ยังทำกันไม่ได้เลยเพราะสมเป็นวงเราเลยอ่ะที่จริงเราไม่ได้มีแค่ปอหรอกที่อยากแก้บนอ่ะวันนั้นกูก็ไม่ได้บ่นว่าขอให้วงเราชนะกูบ่นแค่ว่าขอให้กูไม่สติแตกบนเวทีก็พอแล้วอ่ะกูก็ขอให้กู
กูตื่นมาแข่งทันอะแต่แม่งวันนั้นกูไม่ได้นอนเลยจริงๆกูก็บนขอให้อาการข้อมือกูไม่กำเริบส่วนกู ขอให้ไม่หัวร้อนเหมือนพี่ยักษ์จนเราหงเราแพ้ขนาดคำขอเป็นจริงขนาดเนี้ยวงเราแม่งยังแพ้เลย พวกเราแม่งจะให้มันจบอย่างนี้จริงๆ พวกมึงไม่เบื่อนะวะที่ใครๆแม่งก็ด่าวงเราว่า จอกทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่างดีแต่แดกหมูกระทะไปวันๆชีวิตม.ปลายของพวกมึงอ่ะจะจบแล้วนะเว้ยพวกมึงไม่อยากทำอะไรสำเร็จสักครั้งเหรอวะกูจะขึ้นไปแก้บนให้จบใครจะไปกับกูบ้างกูไปกูด้วยกูก็ไปกูไปกูด้วย แค่เนี้ยรักกันให้มากๆ พวกมึงอยู่วงเดียวกันนะเว้ย จบแล้วพวกมึงนะเว้ย รักพวกมึงเหมือนกันร้องจะร้องทำไมนะ เข้าสู่โปรเซสของการฮีลลิ่งจากการเสียใจมากๆ เฮ้ย น้ำมาแล้วพี่น้อยมาดิต่อมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ อย่างนี้นี่มึงต้องแก้บนไหม กูสิต้องถามมึง สิ่งที่กูบนไว้อ่ะ คือขอให้สิ่งที่มึงบนไว้เป็นจริง ว่าแต่มึงยังไม่ได้บอกพวกกูเลยนะว่ามึงบนอะไร ว่ะ นี่เป็นพระท่านเกลียดในดอกไม้ยังดอกเบอร์ดอกลอยปลอมเลยเนี่ยดอกดาวเรืองเนี่ย พวกมึงรู้ป่ะ กูแม่งโคตรกลัวเลยอะที่ต้องมาเป็นหัวหน้าชมรมอะเข้ามาก็เข้ามาด้วยกัน เล่นดนตรีด้วยกัน โดนซ่อมก็โดนซ่อมด้วยกัน แต่ว่าวันหนึ่งกูต้องมานำพวกมึงอะกลัวว่ากูจะทำวงเราล่มอะกลัวว่ากูจะทำชมรมเราโดนยุบอะแต่ที่กูกลัวที่สุดอะกูกลัวพวกมึงผิดหวังว่ะวันนั้นน่ะกูไม่ได้ขอให้เราชนะฮอตเวฟหรอก
แต่กูขอให้พวกมึงอ่ะ ไม่เสียใจที่มาอยู่ชมรมเนี้ย โอ้มึงก็แก้บนได้เลยพวกเรามาถึงจุดนี้ได้อะเพราะมึงเอาเว้ย เก่งมากกัน ยังฉันรู้แล้วที่แบบว่าผิดหวังกันเลยไม่ใช่หรอกเสียใจไม่ใช่หรอกเสียใจเพราะว่าทำไมกูไม่บ่นให้กูชนะฮอตเวฟโอ้แม่ อะไร ทำอะไรอ่ะนี่แอบดูหนุ่มเกาหลีเหรอ จะบ้าเหรอ พ่อเห็นยัง ที่ตินเขาไปช่วยเพื่อนร้องเพลงที่ร้านรุ่นพี่อ่ะ ลงเพจร้านด้วยนะ คนแชร์กันเต็มเลย ใช่เหรอ ติ๊งนี่นะร้องเพลง พ่อเชื่อไหมล่ะ ตั้งแต่วันนั้นนะพ่อ ตินไม่เคยยอมขึ้นเวทีอีกเลยอะแล้วเวลามีเรื่องอะไรที่ไม่มั่นใจ ก็จะโยนให้แม่เป็นคนตัดสินใจตลอด เดี๋ยวก่อนนะอันนี้นักร้องคนนี้ใช่ไหมที่แม่บอกว่าช่วงนี้ตินสนิทด้วยเอ้ยที่แม่นอนไม่หลับเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม ใช่ ตอนนั้นลูกเราร้องไห้เวลาขึ้นเวที แล้วดูวันนี้สิแม่ ลูกเรามีความสุข เราน่าจะยินดีกับลูกเราไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าโลกใบนี้ มันโหดร้ายกับลูกเราแล้วพ่อ ถ้าโลกใบนี้ มันใจร้ายกับลูกเรา เราก็ควรจะเป็นความสบายใจ เวลาที่ลูกกลับมาไม่ใช่เหรอ 5 4 3 2 1เริ่มเลยถือว่าแก้มือจากครั้งที่แล้ว ที่พวกกูปล่อยให้มึงนั่งกินคนเดียว ขอบคุณนะพวกมึงไปเอาเวลาที่ไหนมาทำวะ กูก็อยู่พวกมึงตลอดนะ พวกกูเก่งไงเอาดีทีพวกมึงเอาเวลาที่ไหนมาทำเนี่ย นั่นนะ กูเตรียมให้เองอ่ะ มันมีเทวดาหนุ่มอะ มึงมาได้ไงเนี่ย ก็กูเห็นมึงไม่ค่อยสบายใจอ่ะ อะไรที่ทำให้มึงรู้สึกดีขึ้น กูก็อยากช่วย กูพลาดอะไรไปปะวะ อะไรยังไงนะ มึงพลาดอะไรวะ ไม่มี มึงรีบแดกไปเถอะไอ้พวกนี้เราเก็บแรงไปวันปัดฉิมไง เอาก็มึงคุยรายการกูอยากรู้ด้วยวันปัดฉิมกินเก็บแรงวันปัดฉิมกินช้าอยู่ใหญ่กินโยกเก็บแรงวันปัดฉิมมึงลงหัวด้วยดิ กูเห็นมึงอยู่ไกลอ่ะ กลัวมึงคิดไม่ถึง ขอบคุณมากมึง ปล่อยกินด้วย เอาอีกปะ มึงกินก่อนเลยน้ำก่อน เอ้ย เดี๋ยว กูต้องโฆษณาน้ำดื่มแบบนึง มึงเจ็บขาอยู่อ่ะ เดี๋ยวกูเปิดให้ เกี่ยวเหรอ อืม โอ้ยความรักโลกเป็นสีชมพู
มึงลืมอะไรไปเปล่ากูเจ็บขานะ กูไม่ได้เจ็บแขน กินต่อดีกว่ามึงเอาอีกว่ามึงเดี๋ยวกูคีบให้ เพื่อนนิ่งมากเป็นฉันเซลยับเลยนะ ได้ ไอ้การกินหน่อยกังวลเรื่องร้องเพลงงานประชิมเหรอเรื่องนั้นอ่ะมึงไว้ค่อยคิด ตอนนี้กินก่อน เพื่อนอยู่ด้วยอร่อยจะตายกินเปล่า กูอยากกินผักเฮ้ย พี่ยักษ์โทรมาว่ะฮะดี พี่เขาจะแอบอยู่แถวนี้ไหมวะ ๆไม่มีหรอกฮัลโหลครับพี่ยักษ์เป็นไงบ้างมึงพวกมึงโอเคขึ้นยังเนี่ยกูเป็นห่วงนะเว้ยโอ้ขอบคุณครับ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะมีมุมน่ารักแบบเนี้ยสักที่ไหนวะกูแค่จะโทรมาขิงพวกกากอย่างมึงเว้ยมึงตั้งใจฟังกูนะกูอะเพิ่งชนะการประกวดวงดนตรีเฟชชี่เว้ยเที่ยและที่สำคัญนะกูอะชนะวงโจทย์เก่ากูที่ฮอตเวฟด้วยสะใจสาน่ะโอเค ถ้าขิงสาแก่ใจพี่แล้วอะผมวางแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวตั้งใจฟังกูก่อนกูยังพูดไม่จบคือกูแค่อยากจะบอกว่าที่พวกกูอะกลับมาเล่นดนตรีใช่ปะเพราะกูอะไปฟังเพลงหนึ่งมาเว้ยถ้ายังไงอะเดี๋ยวกูส่งเพลงนี้ให้พวกมึงฟังเผื่อมันช่วยพวกมึงที่มันช่วยกูบ้าง เพลงที่ โอเค น้องกันร้องไห้ตอนที่แบบว่าเรียกพี่ยักษ์มานั่งในห้องชมรมดนตรีนั่นเลยเพราะเขายังไม่ร้องเลยใช่ไหมตอนนั้น เอ้า อะไรเพลงวะเพลงของวันนี้นะฮะ เฮ้ยแพ้แล้วไงวะพี่ ลุกขึ้นใหม่ดิ จริงด้วย อย่างน้อยอ่ะ พวกพี่ทุกคนอ่ะ ก็ทำเต็มที่แล้ว เต็มที่อ่ะ มึงอย่าพูดคำนี้กับพวกกูอีกนะ พวกมึงทุกคนไม่มีวันเข้าใจพวกกูหรอก พวกผมแม่ง ไม่เข้าใจพวกพี่หรอก พวกพี่อ่ะ เก่งกว่าผมตั้งเยอะ ขนาดในโรงเรียนนะ ผมแม่งสู้ใครเขาไม่ได้หรอก ผมเลยอยากให้พวกพี่สู้ไง เพลงเนี้ย ผมอยากเล่นให้คนขี้แพ้อย่างเราอ่ะ ฉันรู้ว่าเธอผิดหวังมากมายกับเรื่องราวเลวร้ายที่ได้เจอและเธอต้องเสียน้ำตาไปเท่าไรให้วันที่มันไม่เป็นอย่างใจก็ดูไว้เพียงความคิดหวังอยากให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉันคอยอยู่วันที่เธอเจ็บช้ำจะหย่อนน้ำตา อันนี้ชื่อเพลงว่าเพลงรักษา Healing ฉันเยียวยารักษาใจ
อเหมือนกับร้องให้ตัวเองฟัง ฉันจะคอยหิวใจ บนฟ้าตรงนั้นที่แสนไกลอาจทำให้เธอต้องเสียใจอดทนไว้อยากให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉันคอยอยู่วันที่เธอเจ็บช้ำ ชายติดมาด้วย เธอยังมีฉันเยียวยารักษาใจพักสักกี่ครั้งแค่พักแล้วร่างไม่ลงกี่สิบครั้งก็ยังไม่เลิกไปบอกเอาไว้ให้รู้ว่าฉันจะคอยหัวใจ อยากให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉันคอยอยู่วันที่เธอเจ็บช้ำจะหยดน้ำตาที่เธอเสียไปเธอยังมีฉันเยียวยารักษาใจพักสักกี่ครั้งแค่พักให้มันไม่ลงกี่สิบครั้งก็ยังไม่เลิกไปบอกเอาไว้ให้รู้ว่าฉันจะคอยหิวใจ กูขอโทษพวกมึงนะเว้ย ที่พาพวกมึงไม่ถึงฝันนะเฮ้ยเราให้อภัยกูเนี่ย โอ้ย มานี่ลุกขึ้นมาเลย รู้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวพวกกูถึงจะบอก เร็ว อย่างนี้ต้องลุกขึ้นโทษ ยังไงวันนั้นน่ะ วงพวกมึงแม่งเจ๋งที่สุดเลยเว้ยสำหรับกูอ่ะ กูขอดูบูมชินชิล่าครั้งหนึ่งได้ปะ ๆนี่มาหน่อยเร็วมา นมโรงเรียน ขอบใจมากนะ กลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวแม่มึงเป็นห่วง ที่จริงอ่ะ วันนี้พี่ยักษ์ไม่ได้มีเพลงให้มึงแค่คนเดียวนะเว้ย อุ๊ย อุ๊ย อย่าบอกนะ อันนี้จะขายด้วย นี่กูสั่งทำพิเศษเลยนะเนี่ยกว่าจะให้มึงเป็นของขวัญฉลองพันเว็บจบอ่ะ น่ารักอ่ะ หมายถึงกูหรือหมายถึงกอง ทั้งคู่ แต่
พอเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้ว กูก็หาโอกาสให้มึงไม่ได้เลยอะลองเปิดฟังดูดิ เป็นไง โคตรโรแมนติกอะ เรื่องของเราอ่ะ มึงไม่ต้องคิดมากเลยนะเว้ย ถึงแม้ว่าชมรมมึงจะห้ามไม่ให้มีแฟนอ่ะ กูก็รอเป็นแฟนมึงตอนมึงอยู่มหาลัยก็ได้ หรือถ้าคณะมึงไม่ให้อีก เป็ อะ นเลยตอนเนี้ย กูก็รอเป็นแฟนกับมึงตอนมึงทำงานก็ได้ ไม่ว่านานแค่ไหนอ่ะ กูก็จะรอมึงอยู่ตรงนี้นะเว้ย แล้วใครบอกมึงวะ ว่าห้ามมีแฟนอะ ก็ชมรมมึงไง ชมรมมีกฎว่าห้ามมีแฟนจนกว่าจะแข่งคอนเวฟชนะไม่ใช่เหรอ ทุกวันนี้ทำตัวก็เหมือนแฟนกันอยู่แล้วแง่จะมาหาข้ออ้าง มึงไปเอามาจากไหนวะ มึงฟังดีๆ กฎชมรมกูอะห้ามมีแฟน จนกว่าจะแข่งฮอตเวฟจบ ไม่ได้ชนะเท่าไหร่ อ้าว นี่ไอโยมันยังเดทกับแฟนมันอยู่เลยอะ ไอ้นุ๊กเหรอมันก็แปลว่า ตอนนี้กูกับมึงก็ ที่ผ่านมาก็ใช่อยู่แล้วเป้า แค่ไม่พูดชัดเจนเฉย ทำไมอ่ะ ก็มึงบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าจะรอกู จนกว่ากูจะทำงาน ก็กูไม่รู้เรื่องกฎชมรมมึงนี่ ไม่อยากเป็นแฟนกับกูเหรอพบกับกูตอนเนี้ยแถมฟรีแฮชแท็กแฟนเป็นประธานนักเรียนนะครับ ไป กลับบ้านเถอะ ๆคนที่เขียนบทมันเก่งจริง อะไร กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวกูต้องเก็บของอีกเนี่ย เตรียมเสื้อผ้าด้วย ม้ากูอ่ะ คืนนี้นอนออกมาคืนสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยว ไป ไม่ใช่แฟนนะแต่อาทิตย์ที่แล้วเกาแก้มหน่อยนะให้เขาหอมแก้ม อยากคุยด้วยก่อนได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ก่อนจะคุยกับมึงเนี่ย ไปคุยกับม้ากูก่อนดีไหม เรื่องแฮชแท็กอะไรของมึงเนี่ย จริงเหรอ จริงเหรอพี่จะคุยกับแม่มึงเหรอ พอใจยัง กลับบ้านไปได้แล้วไป มึงจะไล่จังเลย ไป เห็นกูเป็นยุงไงวะ ไปกลับบ้านได้แล้วไป ยุงดูดเลือดเลยแหละ ใช้เวลาและรออยากจะได้ที่พักพิงจะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ Love love I need somebody to love แต่คืนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอน่ารักกันรักเราไม่มีวันจะกด undo มีแค่เธ ถือ อ ว่ามาจำไว้ก่อน ไว้มึงได้ปุ๊บจากม้ามึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวกูจัดให้แบบออฟฟิเชียลเลย กูไปแล้วนะ
ที่บ้านนั่นแหละ ครับแม่ ติน แม่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ เรื่องกันน่ะ ช็อกเลย ออกมาดีอยู่แล้วแหละพอแม่ฮิวมาละ พวกมึงเห็นยังพวกเพื่อนกูอ่ะฝากมาถามใช่มึงไหม ใช่ พี่คบกับไอ้กันอยู่ แต่ผมมาเป็นสภาไง ไม่ได้มาช่วยพี่จีบใครไง พวกเธอทำอะไรก็คิดถึงหัวอกพ่อแม่บ้าง โดยเฉพาะเธอตินภพแม่ของเธอเป็นผอโรงเรียนนี้ มาเดี๋ยวกูไปส่ง พี่ทองอ่ะก็รู้ว่าทำไม ช่างหัวแม่งอยู่วะแล้วเขาจะคิดอะไรกันอ่ะ กูอยู่ข้างมึงตลอดนะไม่ต้องห่วง เราจะเดินไปด้วยกัน โอเคมา โอเคนะสำหรับพี่ว่าการเขียนบทเรื่องเนี้ยเราว่าเขาค่อนข้างเขียนบทสว่างดีคือหมายถึงว่าดราม่าต่างๆมันเป็นดราม่าที่มันแบบมีโอกาสเกิดขึ้นจากคนรอบข้างเกิดขึ้นในชีวิตจริงมันไม่ใช่เป็นดราม่าที่มันจะเกิดจากความรักหึงหวงจากสามเศร้าอะไรแบบนั้นนะครับผมรู้สึกว่าโอเคชอบแบบนี้เพราะว่าบางทีความรักของคนเราบางทีมันไม่ได้เกิดความสามเศร้าอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาหรอกเนาะมันก็จะเกิดแบบว่าอย่างนี้แหละปัจจัยภายนอกต่างๆเรื่องของความในครอบครัวความฝันที่ไม่ตรงกันอนาคตที่วางไว้มันยังไม่สำเร็จหรืออะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้มีผลกระทบกับความรักมากกว่าพวกรักสามเศร้าซะอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบบางทีอุปสรรคบางอย่างมันทำให้ผ่านไปด้วยกันไม่ได้อีกอย่างนึงคือประคับประคองต่อไปด้วยกันไม่ได้บางทีเราไม่สามารถจะปลอบใจเขาได้ไม่สามารถจะอยู่ข้างๆเขาได้ในทุกๆเวลาหรือทุกๆเวลาสำคัญหรือทุกๆเวลาที่เสียใจอะไรเงี้ยก็ทำให้เลิกกันก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือบทพิสูจน์ของความรักอะไรต่างๆที่เขาใส่เข้ามาซึ่งต้องยอมรับเหมือนที่เราพูดไปทุก EP ว่าซีรีส์มันค่อนข้างที่จะให้บทมันดูมีความเป็นไอเดียลเพราะว่าพอสมควรคือเหมือนกับบทมันดูแบบว่าเป็นรักที่ฟุ้งเป็นรักที่หวานเป็นรักที่มันถูกดีไซน์มาแล้วว่าเวลาคนดูรู้สึกว่าเราต้องแบบอยากจะมีความรักแบบนี้จังเลยมันเป็นรักที่รู้สึกว่าใครๆก็น่าอิจฉาใครๆอยากจะมีแบบนี้จังเลยอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเราเข้าใจตรงนั้นนะแต่สุดท้ายเนี่ยถามว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องมันสามารถจะเกิดใครคนนึงได้ไหมมันเกิดได้หมดเลยนะครับผมแต่แค่มันอาจจะถูกเอาเหตุการณ์ที่ควรจะเกิดกับคนนึงแต่มันเป็นคนหลายๆคนมารวมกันในเรื่องนี้เรื่องเดียวมันทำให้ทุกอย่างมันดูเพอร์เฟกต์แล้วก็ดูแบบโรแมนติกมากๆถามว่าพอเอามาร้อยเรียงกันมันก็ออกมาได้ดีนะแล้วก็ตัวนักแสดงเองก็ถ่ายทอดมาได้ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะชมในตัวของซีรีส์นะครับว่าคือทำมาได้ดีแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าเราอินไปกับตัวละครได้ไม่ยากเลยแล้วก็หลุดไปในโลกของตัวละครได้รู้สึกอินไปกับเขาการจีบกันการแบบว่านู่นนี่กันแสดงความรักกันอะไรเงี้ยความโรแมนติกที่มันเกิดขึ้นในเรื่องทำให้เรารู้สึกเราเคลิ้มตามไปกับเขามากๆจนรู้สึกว่าเราอยากจะมีประโยชน์แบบนี้จังเลยเราอยากจะพูดแบบนี้จังเลยเราอยากจะพูดกับคนรักแบบนี้จังเลยเราอยากจะทำให้คนรักแบบนี้บ้างจังเลยอะไรเงี้ยมันจะมีความคล้ายๆอย่างนั้นอยู่ซึ่งพอเราเห็นเรารู้สึกว่าเราอิ่มใจเราอบอุ่นใจนะครับผมกับการที่ได้เห็นความรักของพวกเขาโอเคทีนี้กลับมาเรื่องของ EP หน้าปล่อยเป็น EP หน้านะครับผมเดี๋ยวคงเห็นแล้วแหละคงเป็นดราม่ารอบข้างการเปิดตัวแล้วก็มีคนเข้ามาไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นของพวกเขา2คนEP นี้เขาโฟกัสที่เรื่องของการแบบเวลาเราผิดพลาดจากอะไรสักอย่างหนึ่งมาเนาะตอนแรกเข้าใจแหละมันคงจะชนะแต่ก็คิดเหมือนกันแหละที่คิดตั้งแต่ต้น EP แล้วว่ามันคงแพ้เพราะถ้ามันชนะเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เล่าต่อนะครับพอมันแพ้มันเลยมีอะไรให้เล่าต่อปกติเนี่ยกราฟของ EP ก่อนหน้าสุดท้ายคือ EP 11เนี่ยต้องแบบว่ามีการดรอปลงมาแล้วก็ดึงขึ้นมาในช่วงท้ายนะครับผมซึ่งก็เป็นแบบนั้นนั่นคือการดรอปอารมณ์คนดูลงไปแล้วก็ดึงขึ้นไปใหม่ให้มันแบบฟูกว่าเดิมให้มันคิวกว่าเดิมในตอนท้ายของ EP ซึ่งเขาก็ใช้เทคนิคแบบนั้นเหมือนกันในการดึงกราฟลงแล้วค่อยๆดึงกราฟขึ้นซึ่งการดึงกราฟลงของเขาเนี่ยมันก็เป็นการใช้ดราม่าของการที่ผิดหวังมาก็เป็นไปตามที่คิดว่ามันคงต้องผิดหวังก่อนเพื่อจะให้รู้ว่าเราจัดการกับความผิดหวังนั้นอย่างไรนะครับผมซึ่งประโยคนึงที่มันเป็นคอนเซปต์ในเรื่องนี้ที่เขาพูดกันหลายครั้งมากคือ it's okay นะก็คือถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณอย่าไปคิดมากกับมันเลยคุณทำดีที่สุดแล้วว่าประโยคนี้จริงๆเป็นประโยคที่คนชอบพูดกันบ่อยๆนะครับว่าคุณทำดีที่สุดแล้วแต่บางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้แคร์คนรับสารหรือคนที่ฟังคุณว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเราว่าอันนี้มันประโยคคล้ายๆกับคำว่าสู้ๆนะประโยคบางประโยคในมุมของอาจารย์จิตวิทยาครับผมเวลาเราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยบางทีมันทำให้ผู้รับสารเขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเขารู้สึกว่าเขายืนอยู่คนเดียวเขาเดินต่อไปคนเดียวสิ่งที่คุณพูดกลับมามันมาไม่ถึงฉันเลยเหมือนว่าเราสมมติว่าเราต้องการให้กำลังใจใครสักคนหนึ่งเราบอกว่าสู้ๆนะถ้าในโหมดของเขาคือการที่เขากำลังกังวลในใจของเขาอยู่ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าคำว่าสู้ๆนะคือปล่อยให้เขาสู้อยู่คนเดียวนะครับผมประโยชน์ที่มันดีกว่าที่ตินเขาใช้ใน EP นี้ก็คือว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆเราจะอยู่ข้างๆเธอในทุกๆสเต็ปของชีวิต
หรือว่าประโยคเนี่ยคือการที่ทำให้คนรับสารเข้าใจว่าโอเคเธออาจจะไม่เข้าใจปัญหาฉันหรอกแต่อย่างน้อยๆฉันรู้ว่ามีเธออยู่ข้างๆในทุกปัญหาที่ฉันกำลังก้าวเผชิญมันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อันนี้เป็นประโยชน์ที่ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์ที่ดีมากกว่าเวลาเราใช้ปลอบใจเขาสักคนหนึ่งหรือเราต้องการจะฮีลใครสักคนหนึ่งอย่าใช้คำว่าสู้ๆนะหรือคุณทำดีที่สุดแล้วเพราะคุณทำดีที่สุดแล้วเราไม่รู้คนรับสั่งเขาทำดีที่สุดจริงหรือเปล่าแล้วไม่เป็นการตอกย้ำเขาว่าฉันทำดีที่สุดจริงเหรอวะฉันทำดีที่สุดจริงแล้วหรอเพราะบางทีความผิดหวังจากการอะไรสักอย่างหนึ่งมาบางทีความไม่สำเร็จจากอะไรสักอย่างหนึ่งมาบางทีมันต้องกลับมาดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะฮะเราชอบลืมตรงนี้ไปนะฮะคนเราชอบบางทีจะพยายามดึงตัวเองให้เป็น positive จนเกินไปจนลืมกันว่าเราต้องเป็น negative บ้างเพื่อให้เรารู้ว่าความ negative คืออะไรแล้วค่อยไปหาว่า positive คืออะไรพี่พูดแบบนี้หมายความว่าอะไรบางทีคนเราเวลาเสียใจกับอะไรมาผิดหวังจากอะไรมารู้สึกไม่ดีกับอะไรมาเราชอบรู้สึกว่าโอเคฉันรักตัวเองฉันดีที่สุดฉันต้องไปในทางที่ positive ฉันต้องคิดแบบบวกฉันต้องไปต่อฉันต้องทำอย่างนั้นต่อฉันต้องเป็นคนฉันเก่งแล้วฉันทำดีแล้วจนเราลืมไปว่าไอ้ที่เราผิดพลาดมาเราผิดหวังมาเราเสียใจเพราะอะไรเราผิดพลาดตรงไหนเราทำไม่ดีตรงไหนเราทำดีจริงแล้วหรือเปล่าเราลืมทำอะไรไปหรือเปล่าถ้าเราคิดตรงนี้ทบทวนเสร็จแล้วเรากลับมาเจอจุดผิดพลาดของเราแล้วรู้สึกว่าอ๋อโอเคสิ่งที่เราทำมันมีข้อผิดพลาดตรงนี้นี่เองนี่แล้วเราให้อภัยตัวเองได้หรือเปล่าจริงๆความสำคัญของเรื่องของการเวลาเราจะผ่านเรื่องเลวร้ายหรือผ่านเรื่องผิดหวังไปมันคือการให้อภัยตัวเองนะครับผมไม่ใช่การที่จะคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราจะผ่านไปได้มันคือการให้อภัยตัวเองก่อนรู้ก่อนว่าเราผิดตรงไหนรู้ก่อนว่าเราพลาดตรงไหนรู้ก่อนว่าเรารู้สึกแย่กับตัวเองตรงไหนแล้วเราให้อภัยกับตัวเองหรือเปล่าถ้าเราให้อภัยกับตัวเองได้เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้แล้วก็ไปสู่จุดที่มันดีกว่าได้หรือเรียกว่าช่วงเวลาของการฮีลลิ่งตัวเองนะครับการรักษาซึ่ง EP เนี่ยเขาไม่ได้พูดตรงๆหรอกนะว่าให้คุณยอมรับตัวเองเขาไม่พูดตรงๆว่าให้คุณให้อภัยตัวเองแต่มันจะเห็นความเป็นเพื่อนของเขาในแก๊งเนาะแบบมันเหมือนจะดีแล้วก็ทะเลาะกันใหม่จะดีแล้วก็ทะเลาะกันใหม่จะดีแล้วทะเลาะกันใหม่จนสุดท้ายมันมาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพวกเราทะเลาะกันทำไมวะในเมื่อความสัมพันธ์ของพวกเรามันแข็งแกร่งกว่านั้นน่ะเราควรจะคิดความสัมพันธ์ของเราไว้สินั่น1แหละ2คือทุกคนรู้จุดผิดของตัวเองนี่ไอคนนี้ก็โทษกันว่าเบสเล่นไม่ดีคนนั้นก็กีตาร์เล่นไม่ดีนี่ก็ร้องไม่ดีทุกคนต้องยอมรับก่อนว่าตัวเองผิดพลาดยอมรับก่อนว่าตัวเองผิดพลาดอะไรแต่สุดท้ายเราอาจจะให้อภัยตัวเองไม่ได้แต่อย่างน้อยๆเพื่อนกันในวงเองให้อภัยตัวเราเองเพราะบางทีเราก้าวข้ามผ่านหรือพูดนี้ไปได้เพราะว่าบางทีเราต้องการยอมรับความจริงว่าเราผิดตรงไหนแล้วคนที่อยู่รอบๆเราที่เรารู้สึกผิดรู้สึกผิดต่อเขาไงรู้สึกว่าเราเป็นภาระต่อเขาเราเป็นทำไม่ดีต่อเขาเราทำให้เขาแพ้เราทำให้เขาไม่ดูนี่นั่นไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติคนที่อยู่รอบข้างเราเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยยูเราเข้าใจในสิ่งที่ยูผิดพลาดแต่เราก็ผิดพลาดเหมือนกันเราก้าวข้ามผ่านมาได้แล้วนะเราจะเดินต่อไปด้วยกันมันเหมือนกับการให้อภัยกันในทางอ้อมๆนะครับโดยที่ไม่ได้พูดคำว่าให้อภัยแต่ผมรู้สึกว่ามันคือการให้อภัยกับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นนี่แหละมันคือ process ของการ healing อะไรบางอย่างใช้กันทุกอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะผิดหวังอะไรมาอกหักอะไรมาทุกคนมีเรื่องต้องผิดหวังในชีวิตนะครับไม่มีใครสมหวังไปทุกอย่างไม่มีใครสุขไปทุกอย่างทุกคนต้องมีความทุกข์มันเข้ามาเพื่อให้ได้เรียนรู้ว่าความทุกข์คืออะไรความผิดหวังเข้ามาเพื่อเราเรียนรู้ว่าความผิดหวังเมื่อเราผิดหวังเราจะจัดการกับความผิดหวังยังไงเราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไงอันนี้ต่างหากที่เราชีวิตมันต้องมีแบบนี้เพื่อเราได้เรียนรู้เนาะไม่ใช่รู้สึกว่าพอมันผ่านเข้ามาแล้วเราผิดหวังแล้วเราบอกว่าโอเคฉันจะไปต่อแล้วฉันจะ go forward ฉันจะคิดว่าฉันทำดีที่สุดแล้วฉันไปต่อถ้าคิดแบบนี้มันคือคุณไม่ได้พัฒนาอะไรเลยคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความที่คุณผิดหวังเลยหรือคุณเสียใจเลยเพราะคุณรู้แต่ว่าฉันอิกนอร์มันไปฉันโยนมันทิ้งไปเพราะว่าสิ่งที่ฉันทำออกมาแล้วมันดีที่สุดฉันเชื่อว่าฉันทำดีที่สุดแล้วฉันโยนมันทิ้งไปจนเราลืมไปว่ามันดีที่สุดจริงหรือเปล่าตรงนี้แหละรู้สึกว่าอย่างน้อยๆตัวละครมันไม่ได้คิดง่ายๆแบบนั้นที่โอเคฉันทำดีที่สุดแล้วฉันจะ move on แล้วนะฉันจะไปข้างหน้าแล้วนะฉันจะไม่สนใจแล้วนะอย่างน้อยฉันโอเคแล้วฉันต้องการพลังงานบวกแต่ตัวละครมันกลับมานั่งโทษตัวเองรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะของการที่เวลาเราผิดหวังอะไรมาอย่างน้อยเรารู้จักการว่าเราผิดอะไรเราพยายามจะโทษตัวเองแต่การโทษตัวเองนั้นมันต้องมีหลักมีการในการทำให้ตัวเองฟื้นจากตรงนั้นขึ้นมาได้ถ้าโทษตัวเองอย่างเดียวมันก็จะกดดันตัวเองจนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับผมมันการโทษตัวเองบางครั้งมันก็ต้องนำมาซึ่งการที่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราผิดอะไรถึงโทษตัวเองซึ่งตอนนี้ตัวละครไม่รู้มันยังเด็กด้วยแหละจริงๆผู้ใหญ่บางคนก็ไม่รู้นะเอาจริงๆผู้ใหญ่บางคนผิดพลาดอะไรมายังไม่รู้เลยตัวผิดพลาดอะไรผิดหวังอะไรมาบางทีก็นั่งสมเสียใจจนแบบว่ามันเอาจริงๆหลายๆครั้งในชีวิตของคนเราว่าเพื่อนๆเราก็เยอะรู้สึกว่าบางครั้งเราผิดพลาดอะไรมาเราจะไม่เราด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมันจมกับตัวเองไม่ได้นานเพราะว่าเราต้องทำงานเนาะเราต้องออกไปหาเงินเราต้องแบบมีภาระชีวิตต้องดูแลอะไรเงี้ยพอเราจมกับตัวเองปุ๊บเราจะทำตัวเองให้รีบบวกทันทีเพื่อจะไปหาสิ่งใหม่ๆ
เราก็ซุกอะไรพวกนี้เอาไว้ใต้พรมเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันกองอยู่ในจิตใจของเราโดยที่เราไม่เคยเคลียร์มันออกไปเลยนะครับผมบางทีอ่ะมันทำให้เราอ่ะหม่นหมองในลึกๆอยู่ในใจโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเพราะเราวิ่งหาแต่ความสุขเราวิ่งหาแต่ความสำเร็จเราวิ่งหาแต่สิ่งที่มีความสุขจนเราลืมไปว่าไอ้ความทุกข์ที่เราเคยมีอ่ะเราได้เรียนรู้มันหรือยังเราเลยชอบบทแบบนี้มากที่รู้สึกว่าอย่างน้อยตัวละครมันได้ฮีลลิ่งอะไรบางอย่างแล้วมันได้ฟื้นฟูจิตใจจากการที่มันเคยพูดให้คนคนหนึ่งฟังเคยร้องเพลงให้คนคนหนึ่งฟังสุดท้ายเพลงนั้นมันกลับมาหาตัวเองแล้วมันฮีลเราเหมือนกันวันนี้เปลี่ยนจากคนฟังจากคนที่ร้องให้เขาฟังเป็นคนที่มานั่งฟังตัวเองบ้างมันเหมือนกับนั่งฟังความรู้สึกตัวเองบ้างว่าตรงเนี้ยเป็นอะไรที่เขียนบทออกมาแล้วดีชอบมากๆทีนี้มาอีกเรื่องนึงคือเรื่องของปอกับทิวแล้วกันหวานๆนิดนึงนะฮะก็มีความแบบเลิฟไลน์มันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมรู้สึกว่าปอก็ชัดเจนว่าทิวมาจีบเราหรือเปล่านะไม่รู้วิคุยอะไรกันนะตอนที่อยู่กินหมูกระทะแหละแต่ทิวนี่ลุกปอหนักมากแล้วทิวรู้สึกชอบปอทันทีนะครับผมว่ามาขนาดนี้นี่คือเห็นเลยเพื่อนๆขนาดแบบนี่กูพลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับสองคนนี้ก็น่ารักดีนะคู่กันนะทิวกับปอทีนี้มาเรื่องของแม่แล้วแหละแม่ของตินนะครับผมเราชอบที่เขาเล่าแบบนี้นะเราไม่ชอบที่เหมือนกับว่าเอาจริงๆซีรีส์วายก็ดูมาเยอะนะมันก็มีแม่หลายแบบมีแม่แบบที่แบบโอ้ยลูกเป็นอะไรแม่รับได้แม่คิดมาแล้วแม่เห็นลูกมาตั้งแต่เด็กแล้วแม่รู้ว่าลูกจะเป็นอะไรพูดออกมาเลยแม่รับได้แม่ลูกไปขอให้เป็นคนดีพอแม่รับได้บางทีเดี๋ยวนี้มันก็จะไปทางแบบนั้นหมดนะแต่จริงๆแล้วเราลืมไปนะครับมันก็จะมีแม่บางคนที่เป็นแบบนี้อยู่เหมือนกันที่เขารับไม่ได้หรอกในนาทีแรกที่เขารู้เขารับไม่ได้หรอกในสิ่งที่เราแต่อย่างน้อยเขาไม่ได้โผงผางออกมาเขาสังเกตเขาดูว่าลูกมีความสุขไหมเขาดูว่าลูกจะเป็นยังไงต่อไปเขากังวลว่าลูกจะมีความสุขจริงไหมเขากังวลว่าลูกจะอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้ไหมมีแต่ความกังวลไปหมดเลยแล้วรู้สึกว่าอันนั้นก็เป็นแม่ในแบบนึงนะครับผมเป็นแม่ของพี่เหมือนกันแม่พี่ก็เป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยเวลาเราเจอความผิดหวังมาเช่นกันนั่นแม่เขาก็ผิดหวังนะเขาคาดหวังว่าลูกจะเป็นในแบบที่เขาต้องการเป็นเพศที่เขาต้องการมีความสุขในโลกที่เขาคิดเอาไว้แต่วันนึงมันไม่เป็นแบบนั้นเขาก็ต้องเหมือนเปลี่ยนแผนชีวิตลูกตัวเองลูกฉันต้องมีแผนชีวิตที่เปลี่ยนไปฉันจะทำยังไงดีฉันจะมีความทุกข์เกิดขึ้นมาแม่ผิดหวังแต่แม่เขาฮีลความผิดหวังตรงนั้นยังไงสิ่งที่เขาเกิดขึ้นคือเขาก็มานั่งทบทวนกับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิดพลาดตรงไหนเห็นไหมเขากำลังหาว่าเขาผิดพลาดตรงไหนถึงลูกออกมาเป็นแบบนี้ทำไมถึงลูกต้องเป็นเกย์แต่พอหาไปเสร็จแล้วเขาไม่เจอความผิดพลาดเลยเขาเจอความผิดพลาดเดียวคือวันนั้นที่เขาไม่ได้ไปงานที่ลูกร้องเพลงเฉยๆแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดที่ทำให้ลูกเป็นวันนี้เขาเลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดแล้วทำให้ลูกถึงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ใช่ความผิดพลาดอันเกิดจากตัวเขาแต่มันคือความผิดพลาดอันเกิดจากความคาดหวังของเขาหรือเปล่าสุดท้ายมันมีประโยชน์ที่พ่อเขามาว่าจริงๆแล้วแค่ลูกเรามีความสุขก็พอแล้วหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติเราเห็นลูกเขามีความสุขวันไหนที่ลูกทุกข์กลับมาแล้วก็เป็นแค่ที่ฮิวใจของลูกพอแล้วหรือเปล่าบางทีกลายเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ต้องเป็นเกราะกำบังทุกอย่างจนเกินไปให้ลูกไม่ได้เจออะไรเลยนะครับบางทีลูกต้องเจอความทุกข์และเรียนรู้บ้างแล้วเราเป็นแค่เกราะที่อยู่ข้างหลังแล้วคอยซัพพอร์ตลูกหรือเปล่าแล้วรู้สึกว่าถ้าแม่ไม่มีคุณพ่อตอนนี้อาจจะลำบากกว่านี้ก็ได้นะอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะเป็นโรคคิดมากก็ได้แต่อย่างน้อยเขาจะมีคนที่เป็นคอยคิดแล้วชอบบทตัวนี้ตรงที่ว่าอย่างน้อยครอบครัวมันคือความเป็นพาร์ทเนอร์อินไลฟ์ครับมันเหมือนกับการที่เรามีใครสักคนหนึ่งหรือมีคนรักมันคือการเป็นพาร์ทเนอร์ชีวิตกันมันให้คำปรึกษากันและกันได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หมายความว่า ความรักมันความอย่างน้อยๆมันมีคนให้คอยปรึกษานั่นคือความรักนะครับนั่นคือคุณค่าของความรักที่รู้สึกว่าเรามีใครสักคนให้คอยอยู่ข้างๆแล้วคอยฮีลใจให้เราในอีกทางนึงเหมือนกันเรารู้สึกว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่แม่เขาก้าวข้ามผ่านมาได้แล้วคราวนี้แม่เขาอยากจะคุยกับลูกแล้วเขาเริ่มจะเข้าใจความเป็นลูกแล้วเขาเริ่มจะยอมรับเขาเป็นลูกเขาอยากจะเห็นคำตอบจากลูกตรงๆว่าลูกจะให้คำตอบเรื่องนี้กับเขาอย่างไรเพราะรู้สึกว่าแม่เขาได้ผ่านกระบวนการคิดมาเรียบร้อยแล้วแม่เขาไม่ได้โทษโกรธลูกแล้วก็แม่เขาคงไม่ได้ไปคาดคั้นลูกให้เป็นผู้ชายแหละแม่เขาเข้าใจลูกเพราะว่าสุดท้ายเขาเห็นคลิปของลูกแล้วเขารู้แล้วว่าความสุขของลูกคืออะไรแล้วเด็กคนเนี้ยชินชิล่าเนี่ยคนหนูน้อยเนี่ยเข้ามาทำให้ลูกเขามีความสุขลูกเขาเปลี่ยนไปจากลูกที่ไม่กล้าร้องเพลงแม่เขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าลูกร้องเพลงได้วันนี้ลูกกลับมาร้องเพลงได้มันคืออะไรที่แบบสุขแม่ก็ว้าเหมือนกันนะว่าคนนึงสามารถเปลี่ยนลูกเขาได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นแม่เขาน่าจะเปิดใจให้น้องกันพอสมควรมันเป็นไปได้ว่าเขาก็คงจะถามคำถามลูกแหละว่ารู้สึกยังไงในตอนต่อไปนะครับคงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมากแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือลูกเขาต้องมาเชิญกับอะไรที่มันแบบแรงบูลลี่จากข้างนอกนั่นเป็นปัญหาที่แม่เขาจะอยู่เป็นกำลังใจให้ลูกได้หรือเปล่าแล้วตัวเขาเองทั้งกันเองแล้วก็ตัวตินเองจะผ่านเรื่องนี้ไปได้หรือเปล่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราจะเห็นใน EP หน้าเรารู้สึกว่างั้น EP เนี่ยคือโอเคมากๆชอบมากๆหลายๆคือเขาพูดในหลายๆมิตินะครับให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วคนมันมีหลายมุมเนาะบางทีผู้ใหญ่เขาจะผ่านจุดโปรเซสอะไรมาอย่างเนี้ยเขาคิดแล้วแม่ของกันก็แบบหนึ่งแม่ของตินก็แบบหนึ่งคนละแบบนะครับคิดไม่เหมือนกันแม่ของกันอาจจะรับได้เลยโอเคขอให้ลูกฉันมีความสุขพอแล้วแม่ของตินลูกขอให้ลูกฉันมีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขในแบบที่ฉันวางกรอบไว้แล้ววันนี้กรอบมันค่อยทลายออกไปทีละอย่างเพื่อเห็นความสุขของลูกที่มันแท้จริงว่าลูกต้องการอะไรแล้วเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่แม่เขาได้เรียนรู้จากความผิดหวังของตัวแม่เหมือนกันก็
โอเคครับ EP นี้ประมาณนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันสะท้อนหลายๆอย่างได้ดูมันอาจจะดูมีความสุขดูเป็นเรื่องเด็กๆใสๆนะครับแต่จริงๆเรารู้สึกว่าพอเราหยิบจับอะไรออกมาเราต้องชมว่าคนเขียนบทเก่งมากๆที่เอาความรู้สึกหรืออารมณ์ความเป็นผู้ใหญ่หลายๆอย่างเข้ามาอยู่ในบทของเด็กเหล่านี้นะครับผมต้องชมเลยว่าเก่งมากๆรวมถึงความนักแสดงก็แหละน้องๆเล่นเก่งมันทำให้รู้สึกว่าเราอินไปกับการแสดงของเขาแล้วก็อินไปกับความสามารถของพวกเขาอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ไม่อยากให้เกิน1 ชั่วโมงครึ่งครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่ติดตามกันใครอยากจะเสริมเติมแต่งตรงไหนมาพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้ด้วยกันนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนจบนะครับตอนจบมันต้องสนุกแน่ๆวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย